เป็นคนของเธอนั้นมันคงเฟี้ยวสุดซ้อม เฮ้ยซ้อม เฮ้ยซ้อม เฮ้ยมาจากไหนอ่ะ มาจากมือจังเนี่ยเมื่อกี้ อ๋อเฮ้ย หลังจากนั่งรถตุกๆวิ่งไปทั่วเมืองทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ กันมาทั้งวันแล้ว เราถือโอกาสที่คืนนี้มีกองไฟบรรยากาศดีๆ มาทำความรู้จักกันเองให้มากขึ้นด้วยดีไหม เฮ้ยคืออะไรเปิดใจเหรอ คือแบบเรารู้จักทุกคนที่อยู่ในตรังแล้วเรามารู้จักกันเองดีกว่า ต้องมีมัชเมลโล่ไหมครับมีไหมฮะ ควรจะมีนะครับ คุณหลอกดาวตอนโอ้ยกินเยอะไปหน่อย ตรงหน้าของน้องๆคือคำถาม 12 คำถามไหนอะ ตรงหน้าของน้องๆอ๋ออยู่นู่น โอเค ที่เราจะให้บัสผลัดกันจับทีละคน เฮ้ย เมื่อเปิดคำถามออกแล้ว สามารถเลือกได้ว่าจะให้เพื่อนบัสคนไหนเป็นคนตอบคำถามนั้น ฟิลนี่ทูดอแดมาทูดอแด เล่น ทูดอแด ฟูดออเดร์ปะเนี่ย คล้าย พูดซ้ำทำไมหรื เอา อ ฟูดออเดร์ ไม่ใช่น่าจะคือคุณฟังไหมครับคุณมีประตูครับแต่ต้องให้เอแหล่งใต้ฟังถึงจะฟังออก ผมว่าต้องการแหล่งตัวเองต้องอะไร ใน ได้ การลูกเอไป เฮ้ยเดี๋ยวอ่านตอบแบบใต้นะครับอ่านไม่เป็นอ่านไม่เป็น ลองลอง ทำอย่างนี้คนไปจนครบทั้ง 12 คน ต้อง ถูกไหม ถูกทุกบ้านแล้ว ถูกไหม นี่เนอร์นี่เนอร์ออกขวาบนประเทศไทย ไปตะวันออกแล้ว เฉียงเหนือ ไม่เป็นไรอ่านปกติดีกว่า มา โดยห้ามถามคนที่ถูกถามไปแล้วหวังว่าทุกคนจะยินดีที่ได้รู้จักกันมากขึ้นนะ อุ้ย จริงไหมจัง โอเคพร้อมไหมพร้อมครับตอบไปแล้ว ครับผม ถูกไหม อันไหนข้อมูลชิ้นแรกอันนั้นแหละอันนี้แหละ อ้าวกูวางพูดกันกูวางพูด โอยเปิดตื่นยังลูก คุณอ่านออกเสียงทีฮะ แป๊บนึงออกมาในใจก่อนดิ คุณเหมือนจะหลับเลยอ่ะตอนนี้ อะไรที่ไม่เคยรู้เกี่ยวกับเพื่อนแล้วมาทริปนี้ได้รู้เพิ่มมากขึ้น ผมถามฮะคุณจะถามใคร ผมถามนิกแล้วกันครับผมถามนิกแล้วกันครับ ปกติตอนอยู่บ้าน7-9โฮมนิกก็จะนอนคนเดียวใช่ไหมฮะแต่ว่าพอมาทริปนี้นิกก็แบบได้นอนกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็เผื่อแบบนิกจะรู้จักเพื่อนๆมากขึ้นอะไรเงี้ยฮะไหนนิกลองพูดสักข้อได้ไหมครับว่านิกรู้จักอะไรมากขึ้นนะฮะนิกไม่ได้เสียงอย่างเงี้ยได้แกว่าเหมือนกับโรงแรมนี้เลยอ่ะว่าในคิดกัน มันเป็นคำถามที่ยากมาก ล่าสุดได้นอนกับใครบ้างเน็ก ล่าสุดเลยก็พี่มาร์ค พี่ฮาร์ด แล้วก็เปิร์ นี่ คิดนี้ใหม่ๆหมดเลยนะ ได้รู้อะไรใหม่ๆจาก3คนนี้ไหมอาจจะแบบก็รู้ว่าพี่มาร์คเป็นคนนอนเยอะนอนเร็วอะไรเงี้ย อ๋อโอเคไอ้กับพี่มาร์คเพิ่งรู้ครั้งแรกว่าพี่มาร์คนอนแล้วเปิดลำโพงด้วยแบบเปิดเพลงในลำโพงแล้วฟังตอนนอนไปด้วยคือผมอ่ะเปิดเพลงตอนนอนอ่ะผมว่าไม่แปลกแต่เปิดลำโพงเนี่ยผมอึ้งอยู่เหมือนกัน แล้วคุณนอนหลับได้ไง แล้วคุณหลับได้ไงนี่ ก็ไม่รู้อ่ะว่าคืนนั้นหลับไปได้ไง ผมทำไม่ได้ว่ะ ไม่คือคุณตื่นมาไอแล้วคุณก็ปิดเพลงคุณแล้วผมก็เลยเปิดเพลงผม อ้าวเหรอ ใช่ อ๋อตามนั้นครับผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันโอเคอันนั้น แต่ว่า คือ ก่อนมานอนคือมาปิด แต่ว่าก่อนที่จะนอนเปิดเข้าใจไหมนะ เข้าใจ ก็คือ ก่อนมาร์กนอนมาร์กปิดแต่ก่อนที่จะนอนมาร์กเปิด ไม่ สรุปมันปิดหรือ ไม่คือตอนที่จะนอนปลายเปิด ปิดไง ตอนที่จะนอนปิด แต่ก่อนที่จะนอนเปิด นี่สรุปให้คือก่อนจะนอนปิดแล้วก่อนจะนอนก็เปิดเข้าใจป่ะ สมมตินั่งเล่นโทรศัพท์อยู่แต่ยังไม่นอนกำลังทำให้ตัวเองเคลิ้มๆอ่ะเปิด ก็คือง่วงแล้วก็ปิด แต่พอปิดตาเปิด สรุปง่ายๆว่าก่อนจะนอนปิดก่อนจะนอนเปิดใช่ เราทุกคนน่าจะเข้าใจแล้ว ผมขออีก ใครเข้าใจวะ ผมขออีก2 คนเอาที่ตามรูเมทที่ผม ได้มา กับพี่ฮาร์ดเพิ่งรู้ว่าพี่ฮาร์ดเป็นคนอาบน้ำเย็น ใช่ ผมถามพี่ฮาร์ดว่าพี่ฮาร์ดอาบน้ำเย็นหรือน้ำร้อนผมอาบน้ำร้อนนะพี่ฮาร์ดบอกพี่ฮาร์ดอาบน้ำเย็นพี่ฮาร์ดเลยไปอาบที่อ่างแทนใช่อันนั้นคือ1 ข้อที่รู้มาเพิ่มครับผม จริงๆผมไม่อาบน้ำร้อนแน่ๆอาบน้ำอุ่นใช่แต่เน็กอาบน้ำร้อนเลยใช่ป่ะ ใช่ก็ประมาณนั้นอุ่นไปทางร้อน เริ่มเย็นอยู่ ใช่แต่คือผมไม่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชอบให้มันร้อนมากเพราะผมร้อนเป็นอุ่นค่อนเป็นทางเย็นส่วนเน็กเป็นอุ่นค่อนเป็นทางร้อน กับคอปเปอร์เป็นคนที่อาบน้ำไวแต่อันนั้นไม่ใช่สิ่งที่ผมอยากจะบอกเปอร์วางของแล้วเปอร์ไม่เก็บ อย่างเช่นแบบคือคืนเนี้ยเปอร์แพ็คกระเป๋าแล้วเปอร์ก็ปิดกระเป๋าเข้าทุกครั้งที่หยิบเสื้อผ้าออกมาใช่ไหมแต่ว่า
ทีเนี้ยเปอร์ปิดแล้วเปอร์วางโอเคมันดีแล้วแต่เปอร์วางไว้กลางห้อง คือถ้าเกิดเปอร์แค่เข็นเลื่อนเข้าไปชิดกำแพงให้แบบเลี้ยงให้มันเข้ามุมมาได้มันก็ อ๋อ พอดีเลย ปิดกระเป๋าปุ๊บแต่ไม่ได้วางริมห้อง ใช่ใช่ใช่ โอ ใช่ เคฮะ ต่อดีกว่าเขาเต๋อ มาต่อเดียวมา จบคำถามแรก โคตรคำถาม มาฮะ เฮ้ยเอาเนี้ย อุ้ย เอา ยับ ดิ นะ เบ้าดิ ยับ เบ้าดิ นะ เบ้าดิเบ้านั่นนี่เหรอ อันนี้ คิดยังไงกับการที่ทั้ง 12 คนได้มาทริปนี้ ใช้ชีวิตด้วยกัน นั่งเล่นดนตรีด้วยกัน จนเกิดเป็นเพลงที่เราอยากทำและร้องให้ทุกคนฟัง ถามจังเหมือนกัน คิดว่ามันดีครับ รู้สึกว่าได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น แล้วก็เห็นมุมมองของเพลงของแต่ละคนแบบแต่ละคนก็ฟังเพลงไม่เหมือนกันไงมันก็เลยมารวมกันแล้วมันก็เลยมีความคิดเห็นที่ออกมาเป็นเพลงที่ทุกคนชอบแบบมีความชอบของตัวเองอยู่ แต่ละคนต่างสไตล์กัน ใช้เวลาด้วยกันใช่ไหมล่ะ มาตาผมเดี๋ยวเขย่ากัน เดี๋ยวมันก็ล่วงมาหรอก ให้นึกถึงเพื่อนหนึ่งคนในทริปชื่อแรกที่นึกถึงคือใคร อธิบายความรู้สึกให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงเป็นชื่อนี้ ผมให้เวลาคุณ2 วิในการนึกชื่อ คนที่จะพูดนะไหม โอเคโอเค โอเคนะ1 2 3พี่มาร์คใคร มีอะไรอยู่นะ 3 2 1 ตัวครับตัวทำไมถึงนึกถึงล่ะครับคือตอนที่มาตังอ่ะคือแบบผมค่อนข้างแบบตกใจกับการสกิลปั้นซาลาเปาเขาครับคือตอนทำซาลาเปาเขาแบบปานีมาก ก็คือทำไม่คิดถึงเขาทั้งทริปเลย ใช่ครับเขาแบบเป็นคนแบบประนีประนอมไงครับเป็นคนแบบตั้งใจ ปั้นจนนึกถึง เหตุผลที่นึกถึงก็คือว่าเขาปั้นซาลาเปาดูประณีประ ใช่ นอม คือปกติเห็นเขาแบบเล่นฮอกกี้อะไรอย่างเงี้ยเขาแบบรุนแรงฮะ ก็คือพูดคำว่า Buzzing Thailand ใส่พี่มาร์คเนี่ยพี่มาร์คคิดถึงภูเพราะว่าภูปั้นซาลาเปาปณีประนอมเลย แล้วก็รู้สึกว่าภูเนี่ยเมื่อก่อนเล่น ฮอกกี้ดุดันไงดุดัน ดูดันแล้วก็มาปั้นซาลาเปาปณีประนอม เมื่อกี้ปั้นซาลาเปายังไงนะดูกล้องเลย นึกว่าอะไรอะ จริงเลยดังมาก โอเคครับ มาครับ ตาผมนะครับ มา มาเดชาวัฒน์เอาหน่อย ครับโอ้ยาวอย่างนั้นนะ เพื่อนบัสคนไหนที่อยากนอนร่วมห้องด้วย แต่ยังไม่เคยนอนด้วยกันสักที เพราะอะไร ตั้งแต่แรกเลยป่ะตั้งแต่เคยอยู่ด้วยกันมาหรือว่าเอาแค่ทริปนี้ ทริปนี้สิ นี่ก็ได้ ทริปนี้ อ่าม มาผมขอถาม1 2 3จีมุคินครับ ครับ ผมอยากนอนกับคอปเปอร์ครับ ทำไม ก ครั ลา บ ยเป็นเรื่องรักหวานๆได้ไงอ่ะ ไม่ผมพูดจริง คุณไม่เคยนอนด้วยกันเหรอครับ ใช่ผมเพิ่งคุยกับคอปเปอร์แบบ2 คืนที่แล้วมั้งตอนอยู่กระบี่เราได้คุยกันชีวิตประจำวันทุกวัน แต่ว่าเราไม่มีจังหวะว่างพักที่แบบจะนั่งคุยเรื่องดีพอกันมาก เพราะว่าเวลาที่เรามีพักตอนอยู่กรุงเทพเราก็จะเลือกที่จะเอาไปพักจริง ๆ มากกว่า ตอนนั้นรู้สึกว่าได้คุยกันเยอะแล้วแบบเราก็คุยกันว่าอยากนอนห้องเดียวกันรอบหน้าวะอะไรเงี้ยและเมื่อวานเลือกซาลาเปาก็มีจังเน็กเปอร์ก็ เสียใจปะเนี่ย ไม่แต่ก็ แอบลุ้นอยู่ ความรู้สึกตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่าอยากนอนกับเปอร์แล้วคุยกันอีกแต่ตอนนี้แต่ห้องรูมเมทตอนนี้ก็ชอบมากครับได้นอนแล้วไงเปอร์ตัวเจ พกกันมาเหมือนกลัวเสียใจ เปอร์แต่คุณถามเหมือนคุณรู้คำตอบอยู่แล้ว ว่ะ ผมพลาดจริง ผมเลือกพลาด ต่อ โอเค มาต่อไปพี่เน็ก การที่บัสทั้ง 12 คนออกเดินทางมาใช้ชีวิตด้วยกันยาวๆแบบนี้ แตกต่างจากชีวิตที่กรุงเทพไหมเพราะอะไร งั้นผมถามโตยแล้วกันครับผม ครับก็รู้สึกว่าแตกต่างครับ เพราะว่าเหมือนตอนเราอยู่กรุงเทพใช่ไหมเราก็แบบเจอกันแค่ตอนแบบส่วนมากเราก็อยู่ด้วยกันแค่แบบตอนเย็นแล้วก็ตอนตกค่ำเพราะว่ามันเป็นแบบเวลาซ้อมเนี่ยเหมือนแบบพอเรามาอยู่ที่นี่เราอยู่ด้วยกันแบบตลอดเวลาแบบยาวแบบทั้งทริปเลยมันก็ค่อนข้างแตกต่างเหมือนแบบทำให้คุยกันมากขึ้น แล้วก็เหมือนแบบมันค่อนข้างผ่อนคลายมากขึ้นเหมือนมันได้รู้จักเพื่อนมากขึ้นเพราะเหมือนแบบตอนเราอยู่ที่นั่นแล้วว่าแค่จะซ้อมอย่างเดียวเราก็ไม่ได้แบบมีเวลามาคุยกันขนาดนี้เลยพอที่นี่ก็เลยรู้สึกว่าพออยู่ด้วยกันมันทำให้ว่าเราสนุกขึ้นนะ ดีมากโตย Go together friend ต่อเลยไหมฮะได้ครับผม คุณต้องกินหมูกรอบ วินิสั้นมากเดินทางมาถึงครึ่งทริปแล้ว คิดถึงอะไรหรือคิดถึงใครที่สุด อันนี้คือใครก็ได้ อันนี้ยากอยู่นะ ถามคิววสุแล้วกัน อุ้ยทำไมยากอ่ะ เห็นบอกยากเลยอยากให้ตอบ คิดตามความรู้สึกกับพิมพ์ คิด อ่ะ
เดินทางมาถึงครึ่งทริปแล้ว คิดถึงอะไร ใช่คิดถึงใครก็ได้หรือเปล่าอะไรหรือใครที่ถึงพี่ก็ได้ ผมว่าผมคิดถึงพ่อครับเรียกทุกคน เพราะผมรู้สึกว่าคือเหมือนเมื่อวานอ่ะคือเราเดินทางมาด้วยกันแบบหลายที่ใช่ป่ะแล้วแบบมันเป็นแบบภาคใต้ด้วยมันเป็นบ้านผมแล้วก็รู้สึกว่าพอเมื่อวานได้ไปกลับไปที่บ้านเนี่ยได้กลับไปที่เขาชาไอช่วงเวลาที่พวกคุณนั่งพักกันอะไรเงี้ยผมก็แบบว่าแอบเดินไปหลังร้านเพราะว่ามันมีแบบเป็นรูปพ่อผมอยู่เพราะเมื่อก่อนป้าผมก็ทำซาลาเปาเหมือนกันพอกลับไปบ้านเมื่อวานมันเหมือนเราไม่นั่งคิดว่าเนี่ยตั้งแต่เราเดบิวต์เป็นศิลปินมาเรายังไม่มีโอกาสแบบพูดถึงป้าเลยพูดถึงพ่อเลยที่แบบป้าแบบไม่ได้อยู่กับผมมา8 ปีแล้วถ้ารวมปีนี้ก็ผมโตขึ้นมากๆเลยแล้วพอได้มาเที่ยวกับเพื่อนหรือว่าไปทริปกับเพื่อนๆแล้วเพื่อนที่เดินทางมากับผมมีโอกาสได้ไปเขาโอชาเป็นที่ที่ป้าผมทำงานเป็นที่แรกด้วยเมื่อวานเห็นทุกคนปั้นซาลาเปาทุกคนเลยผมว่าป้าผมนี่จะดีใจมากๆที่แบบทีมมีเพื่อนปั้นซาลาเปาด้วยเหมือนป้าที่แบบเคยปั้นซาลาเปาอยู่กับเพื่อนๆรู้สึกว่าไม่เคยพูดถึงป้าเลยแต่ว่าอยากบอกว่าแบบอยากบอกป้าว่าคิดถึงป้าคิดถึงมากแล้วก็เอาจริงไม่อยู่กับป้ามา8 ปีแล้วแต่ว่าพอได้มาเที่ยวอย่างนี้รู้สึกว่าเหมือนได้มาเที่ยวแบบกับป้าในเมื่อก่อนเลยเพราะรู้สึกว่ามันเป็นผู้ชายกันหมดไงแล้วแบบมันคุยอะไรกันมันก็เข้าใจป่ะแล้วเมื่อก่อนชอบไปแบบเที่ยวแบบหัวหินสวนพึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นบรรยากาศอย่างนี้เลยที่แบบมีญาติเรามีอะไรแบบครอบครัวหลายครอบครัวรวมกันแต่แค่นี้เป็นเพื่อนทุกคนที่มาด้วยแล้วก็คิดว่าป้าก็คงมองผมอยู่จากที่ไหนสักที่ว่าวันนี้ผมเป็นศิลปินแล้วก็ได้พาเพื่อนทุกคนกลับไปที่บ้านแล้วก็แบบไปปั้นซาลาเปาเหมือนที่ป้าเคยทำหรือว่าแบบได้ทำอะไรหลายอย่างที่ป้าคงไม่คิดว่าทีมในวันนั้นที่เตะบอลอยู่กับป้าที่แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยจะได้เป็นศิลปินอะไรอย่างงี้แล้วก็ดีใจที่เพื่อนทุกคนได้ไปปั้นซาลาเปาเหมือนที่ป้าผมเคยทำเหมือนกันกับเพื่อนๆโอ้คิดถึงป้าที่สุดเลยครับเรียกทุกคนจริงๆต่อทีมดีนะที่มาเปลี่ยนเมื่อกี้ที่บอกว่าอะไรวะปั้นซาลาเปากับเพื่อนทำไมทีมนี่ต้องร้องเนี่ยร้องแต่ทำไมฮะทำไมร้องไห้ทำไมคิดถึงพ่อแม่เหมือนกัน คิดถึงพ่อแม่เหมือนกันงั้นเรากอดกันเร็วไม่อะไรสู้ไปด้วยกันทำงานไปด้วยกันเดี๋ยวก็ได้กลับไปเจอพี่ดินป้าบิวก็ดูอยู่จากไกลๆยิ้มหน่อยตาบวมแล้วเนี่ยร้องแค่แป๊บเดียวเองตาใสกันหมดเลยนะเพื่อนๆแหมเมื่อกี้จึกอยู่จึกจริงครับผมเมื่อกี้ทีมตอบดีมากรีเซ็ตมานี่นะครับไม่ยาวสิ่งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยได้ทำแล้วได้ทำเป็นครั้งแรกในชีวิตในทริปนี้คืออะไรคำถามนี้อยากถามที่คุณนะอย่างแรกน่าจะเป็นเรื่องดำน้ำคือเอาจริงไม่เคยดำน้ำมาก่อนแล้วก็ตั้งแต่เข้านาดาวมาคือแบบเห็นพี่ยงชอบแบบไปดำน้ำกับพี่ๆศิลปินสมัยก่อนเนี่ยแล้วเราตอนนั้นเรายังใหม่เข้ามาก็แบบเห็นพี่ๆเขาไปกับพี่ยงก็เลยแบบว่าชอบแซวพี่ยงว่าเนี่ยแบบสมมุติถ้ามีเอาติ้งหรืออะไรก็อยากไปดำน้ำกับพี่ยงอะไรเงี้ยจนเหมือนพอได้มีทริปนี้มาก็ได้ไปดำน้ำจริงกับพี่ยงอะไรเงี้ยอีกเรื่องคือไม่เคยมาเที่ยวตรังเอาจริงสารภาพว่าตอนที่นั่งจากกระบี่มาตรังคือหลับตลอดเลยแล้วไม่ได้ดูทางเลยเหมือนตื่นมาก็มาอยู่ที่บ้านพีมเลยความรู้สึกแรกคือแบบรู้สึกแบบเฮ้ยมันมีความคล้ายๆบ้านเราอยู่เพราะว่าพอได้เห็นแบบพีมกลับบ้านแล้วก็ได้เจอพ่อแม่อะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกร่วมไปด้วยเพราะว่าเอาจริงบ้านเราก็คล้ายๆกันแบบมีญาติเยอะๆอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยแล้วแบบเวลาเรากลับบ้านคือช่วงนี้เราก็ทำงานแบบไม่ได้กลับบ้านอะไรเงี้ยแล้วพอกลับบ้านครั้งนึงกลับบ้านทีนึงก็แบบก็มีคนมาต้อนรับเป็นพีมอะไรเงี้ยมันเลยแบบรู้สึกร่วมไปด้วยอะไรเงี้ยในทริปนี้มันแบบ
มันอบอุ่นไปหมดเลยมันฟีลแบบรู้สึกว่าถ้าได้อยากทำอีกก็อยากรู้สึกอย่างนี้อีกกับทุกคนในนี้ ตาใส่กันหมดแล้วสีมากครับอะไรดีอิโมชั่นอลมาก เปลี่ยนมูดกันดีกว่า ตอนนี้ จากนั้น อยู่ที่คำถามนี่แหละตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้มีความรู้สึกโกรธ หรือไม่พอใจเพื่อนบัสคนไหนบ้างไหม อยากเคลียร์หรืออยากพูดอะไรกับเขาไหม เอาแล้ว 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 โอ้คำถามนี้ขอ ดูหน้าดูตาดีๆนะจัง ดีตอบไปแล้ว ขอมอบให้กับคุณคอปเปอร์ครับ เอาละบีฟนี่ล่ะต้องมีบ้างแหละ มีอะไรอยากจะเคลียร์ไหมแบบมีโกรธไม่พอใจเพื่อนบัสคนไหนบ้างไห ต้องมีบ้างแหละ จริงๆก็มีแต่ผมเคลียร์ไปแล้ว เคลียร์อีกได้เปอร์ เคลียร์อีกได้ เรื่องเนี้ย ก็คือก็มันมีวันหนึ่งที่เราเล่นเกมนั้นอะเล่นเกม แชร์บอลน้ำ แชร์บอลน้ำใช่แล้วก็มันเกิดเหตุการณ์แบบกระทบกระทั่งนิดนึงอะไรเงี้ยระหว่าง ใน เปอ เก ร์ มการกีฬา เกมการกีฬาระหว่างเปอร์กับพี่มาร์กอะไรเงี้ยแล้วมันก็เหมือนแบบมีอารมณ์ร่วมในเกมนิดนึงตอนที่เราแบบว่าเล่นเกมกันอยู่ มันก็เป็นอารมณ์ในเกมอะเหมือนว่าเวลาเราเล่นกีฬาอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็เดี๋ยวเล่าเหตุการณ์นิดนึงคือเหตุการณ์เหมือนตอนนั้นแบบว่ากระทบกระทั่งคือเหมือนเปอร์จับลูกเขาเรียกว่าอะไรลูกบอลอยู่แล้วเหมือนเปอร์ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเหมือนพี่มาร์กว่ายมาพอดีแล้วก็ว่ายมาแล้วเหมือนแขนมันแบบว่าโดนจมูกเปอร์แล้วเหมือนว่าเปอร์เลยรู้สึกเจ็บนิดนึงแล้วเปอร์ก็เลยมีอารมณ์ร้อนนิดนึงแบบว่าเอ้ยแบบมาโดนอะไรเงี้ยที่แบบมาโดนอะไรเงี้ยก็แบบเหมือนว่าคือตอนนั้นอะแค่รู้สึกว่าแบบเหมือนไม่อยู่ในเกมเฉยที่ทำตอนนั้นเหมือนว่ามันไม่ได้ลูกเขาเรียกว่าเหมือนลูกแบบ แถม ลูกแถมลูกแถมก็เลยค่อนข้างหงุดหงิดเพราะว่าเอาจริงๆถ้าพูดตรงๆคือเปิ้ลอาจจะดูแบบเป็นคนใจเย็นอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วแบบใจร้อนมากคือถ้าเป็นเรื่องที่แข่งแบบเอาจริงเอาจังอ่ะแล้วก็อะไรที่มันไม่เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่แฟร์ ไม่แฟร์รู้สึกแบบไม่โอเคอะไรเงี้ยเปิ้ลก็จะหัวร้อนเลยใช่แต่ว่าเอาจริงมันก็หายแล้วตั้งแต่วันนั้นที่เราเคลียร์กัน คือตอนแรกเอาจริงตอนที่เข้าไปอาบน้ำก็ยังมีหัวร้อนพี่มาร์กอยู่ พอเหมือนพี่จินเดินเข้ามาเลยแล้วก็พี่มาร์กโทรมาหาพี่จินพอดีแล้วเหมือนพี่มาร์กก็แบบขอสายเปิ้ลหน่อยแล้วก็ขอโทษเปิ้ลอะไรเงี้ยเปิ้ลก็แบบว่าก็แบบรู้สึกพี่มาร์กน่ารักจังอะไรเงี้ยที่แบบว่ามาขอโทษแล้วก็น่ารักก็เลยแบบโกรธไม่ลงเลยแบบหายโกรธเลย มันตอนนั้นแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะแบบไม่ได้ตั้งใจโดนอ่ะแต่ว่าคือตอนนั้นอ่ะอารมณ์ร้อนอยู่แล้วเพราะว่าตอนแรกที่แบบเหมือนเล่นใช่ไหมตอนที่ภูลงมาภูเข้ามากอดผม 3 ทอด เข้ามากอดแล้วก็แบบไม่มีเหมือนไม่มีใครแบบทำไมกอดไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบผมก็แบบหงุดหงิดมากตอนนั้นเหมือนตอนนั้นว่ายไปหาเปอร์แล้วตบบอลเปอร์แล้วก็แบบเปอร์แบบหันมาโดนแล้วแบบแต่ตอนนั้นโกรธมากหันไปแล้วแบบทำไมทีมยูยังกอดได้เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วแบบแบบพอหลังจากนั้นแบบแป๊บนึงก็ขอโทษในศาลแล้วแต่ก็แบบรู้สึกว่ายังไม่เคลียร์เพราะว่าแบบก็ยังพูดไม่หมดก็เลยตอนนั้นจินไปห้องเปอร์ก็พอดีก็เลยแบบโทรไปแล้วก็แบบอยู่ห้องเปอร์ใช่ไหมอะไรเงี้ยขอคุยกับเปอร์หน่อยแล้วก็ประมาณว่าแบบตอนนั้นแบบผิดเองอะไรเงี้ยว่าแบบตอนนั้นไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าตอนนั้นหัวร้อนมากก็เลยแบบพูดไปอย่างนั้นอะไรเหมือนเปอร์ขอโทษว่าแบบตอนนั้นก็พูดไม่ดีเหมือนกันก็เลยแบบก็ขอโทษกันแล้วก็เคลียร์กันเรียบร้อย ดี เคลียร์กันไว ดีแล้ว หนูรู้สึกว่าเรื่องแบบเนี้ยคือถ้ามันปล่อยกันช้าเนี่ยมันจะยิ่งเขาเรียกว่าอะไร บาดหมาง อย่าทิ้งไว้นานอ่ะ อารมณ์มันจะแบบมันจะหมุนไปเรื่อยๆแบบความรู้สึกของเราทั้งคู่มันจะแบบ จริง มันจะแบบไปเรื่อยๆอ่ะ จริง ค้างคาไงมันค้างคาอ ที่ ยู่ เราทะเลาะแบบนี้มันควรจะเคลี จ ยร์ ริ กั ง น เล เลย ย นี่จริง จริง ต้องกล้าพูดไม่เห็นด้วยไง จริงเลย ต้องกล้าพูดแบบกล้าคุยกันเลยเปิดใจ ใช่ ทุกคนนะพูดถึงทุกคนด้วยแบบว่าสมมติแบบใครทำอะไรไม่พอใจกันอะไรเงี้ยก็อย่าให้เคลียร์กันไป ทำไมโตย ตัวก็มีชื่อคุณในคดีนี้นะ โตยไปวันวานแหลงไป คุณไม่ขอโทษผมด้วยเฮ้ย เอา พูดใหม่แล้ว หรือว่าต้องเปิดใจ แต่ว่าคือด้วยความที่แบบ เกม รู้จักกันมาแล้วก็สนิทกันมานานก็รู้ว่าแบบ ปวดเล่น ไม่ค่อยพูดขอโทษแต่ว่าจะมาในแบบจะมาในแนวแบบ เก็ต ท่าทาง เข้าใจ ขอโทษกันในน้ำแล้วไง ไม่คือวันนั้นมื้อเย็นมื้อหลังจากนั้นมื้อหลังจากที่เราเล่นกันโตยก็มาแบบมากันนี้อร่อยนะอะไรเงี้ยมาแนว อ้อน จะไม่มาแบบไม่มาแนวแบบ จะไม่ ถ้าจริงๆอะตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าคุณโกรธผมเพราะว่าแล้วผมก็ไม่ได้โกรธใครผมก็เล่นแบบปกติอะแล้วผมก็รู้ว่าแบบคุณหัวร้อนตอนที่แบบมันมีเรื่องคอปเปอร์นะผมก็แบบก็ตกใจนิดหน่อย แล้วก็ตอนนี้ก็เลยจะบอกพี่มาว่า I'm sorry bro นี่ขนาดพูดคำซอรี่ยังเขินอยู่ เขินอะไรวะภูเวลาพูดขอโทษ ไม่ได้แบบหรือว่าแบบไม่ได้ตั้งใจหรือว่าแบบวิธีการขอโทษเป็นยังไงอะไรเงี้ย เข้าใจภูเพราะว่าภูเป็นกับผมเหมือนกันเป็นบางทีที่แบบว่าแรงๆกันอะไรเงี้ยแต่ว่าภูจะไม่ค่อยขอโทษแต่ว่าเอาจริงล่าสุดที่แบบว่ามีนิดหน่อยในห้องซ้อม
มีนิดนึงแต่ว่าผมก็แบบว่ารู้ว่าภูอะเป็นแม่ขอโทษอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็น่าจะรู้สึกผิดอยู่แหละแต่ผมก็เลยเดินไปขอโทษก่อนบอกว่าเนี่ยขอโทษนะแล้วภูก็เลยบอกว่าขอโทษเหมือนกันอะไรอย่างงี้ผมดีใจมากแล้วก็แบบตอนภูพูดขอโทษเพราะปกติภูจะแบบสะกิดแบบเหมือนมีท่าทางอ่ะมันก็เรื่องเกิดที่รู้ว่าเนี่ยตอนนี้มันรู้สึกผิดอยู่ แต่มันไม่ค่อยกล้าพูดขอโทษแต่ว่าเอาจริงขอโทษมันไม่ได้เสียหายอะไรแค่พูดเอาไปต่อ การนอนคืนไหนในทริปนี้ที่น่าจดจำที่สุด เพราะอะไร ผมถามน็อปครับ โอ้สดๆร้อนๆเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนก็เรานอนกับมาร์คคืนแรกที่นี่แหละก่อนนอนเรากับมาร์คก็แบบอาบน้ำแปรงฟันกันอะไรเสร็จแล้วมาร์คเดินเข้าไปในห้องน้ำรอบนึงอันนั้นก่อนก่อนอาบน้ำนะก่อนอาบน้ มาร์คเข้าไปกำลังจะอาบน้ำแล้วมีจิ้งจกอยู่ตัวหนึ่งตัวเท่านี้สีดำๆแล้วมาร์คเดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วมาร์คก็ร้องเฮ้ยมีตุ๊กแกอยู่ไม่ใช่มีจิ้งจกอยู่บนประตูแล้วก็เดินเข้าไปดูด้วยเราก็แบบมาร์คไม่เป็นไรหรอกมันไม่ทำอะไรพวกเราหรอก ไม่คือผมกลัวอยู่แล้วใช่ไหมผมมั่นใจว่ากลัวกว่าแต่อลันอยู่ข้างหลังมาร์ค คือเมื่อวานเป็นท่าเนี่ย เมื่อวานเป็นท่านี้เลยเฮ้ยที่จกกันเนี่ยแล้วแบบตอนแรกมันมองขึ้นเพดานด้วยอีกสักนิดมันเหมือนหันตัวลงมาเหมือนจะโดดใส่พวกเราอ่ะ แล้วคุณก็มองกระจกไหมว่าขนาดตัวคุณใหญ่กว่ามันขนาดไหน ไม่ได้คิดถึงเลย เพราะว่านี่กรี๊ดก่อนคนแรกนี่กรี๊ดเสร็จกรี๊ดตามไม่คือมันจะวิ่งมาแล้วอ่ะคือแบบไม่มันกำลังจะแบบมันเหมือนจะโดดอ่ะมันเหมือนกำลังจะโดดอ่ะ มันวิ่งมาต้องทำไงเราเห็นมันเจอได้ละเราผลักมาร์ค ไม่ใช่ผลักออกไปจากห้องน้ำไงคืออลันผลักผมออกมาผมกรี๊ดออกมาใช่ไหมแล้วอลันกรี๊ดตามมาแล้วจิ้งจกอ่ะหายไปเลยแล้วก็มีพี่ๆมาเคาะประตูว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็เป็นเรื่องปกติพอเรามาพักในแบบกลางธรรมชาติอย่างเงี้ยก็ครับปกติมากจริงครับก็เป็นค่ำคืนที่น่าจดจำดีใช่ครับไปกันต่อดีกว่ามาครับจากสถานที่ที่ไปมาทั้งหมดมีสถานที่ไหนที่คิดว่าสามารถไปซ้ำได้เรื่อยๆเพราะอะไรใครดีครับคุณคริสคำถามนี้ผมถามคุณฮาร์ดแล้วกันครับก็แบบสมมติว่าแบบถ้าอยากจะพักผ่อนอะไรเงี้ยก็อาจจะมาทะเลซึ่งเป็นถ้าทะเลที่รู้สึกว่าชอบที่สุดเท่าที่ไปมาน่าจะเป็นเกาะมาหยาอ่าวมาหยาใช่แต่ว่ารู้สึกว่าสวยสุดแล้วก็รอบนี้ไปยังไม่เจออะไรนะฉลามดำรอบหน้าไปก็หวังว่าจะเจอครับผมไปต่อนะเดินทางด้วยกันมาหลายวันเห็นข้อดีในตัวเพื่อนบัสคนไหนมากขึ้นเล่าให้ฟังหน่อยนี่ว่าใครจะตอบคำถามนี้ได้ดีกว่ากันชยานนท์ครับเห็นแบบหลังๆนี้ชอบเรียกชื่อเราบ่อยไงก็ไทยบ้างนั่นแหละได้อะไรอ่ะไม่รู้ว่าเลยนะไม่ได้เลยต่อครับสื่อกันน่าใจนิกอันนี้พูดจริงยังไงฮะผมไม่ได้อะไรกับคุณเลยไปฟังก่อนดิฟังผมก่อนดิเอาจริงผมคือผมจำไม่ได้ว่าตอนไหนที่แบบว่าขึ้นเรือหรือหลังขึ้นเรือคือมันน่าจะช่วงก่อนนกเงือกอ่ะน่าจะช่วงขึ้นเรือแล้วก็ช่วงบิงโกเหรอช่วงนั้นรู้สึกว่าแบบมันมีความไม่รู้อ่ะรู้สึกแบบผมไม่ได้คุยกับไอ้เน็กเลยจนมาถึงช่วงวันที่เล่นนั่นแหละเล่นแชร์บอลอ่ะช่วงนั้นอ่ะถึงคุยกับเน็กเพราะว่าเน็กคุยกับผมเล่นตอนแรกผมไม่คุยเพราะผมแบบไม่คุยก็แบบรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างผมจำไม่ได้เหมือนกันแต่มันมีความแบบคุ้นๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกรอบนี้เหมือนเน็กมาคุยกับผมก่อนผมเลยเป็นคนคุยกับเน็กเพราะผมตั้งปฏิญาณว่าเดี๋ยวรอดูดิว่ามันจะนานได้แค่ไหนที่แบบไม่คุยกับเน็กอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาวันเนี้ยแล้วอยู่ทีมเดียวกันอีกแล้วกูบีอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่รู้ก็ตามความรู้สึกตอนนี้รู้สึกว่าตอนที่ผ่านมาเมื่อกี้ตอนที่เราไปชาวตรังอ่ะรู้สึกว่าเหมือนแบบไม่รู้ภาพมันแบบมันเข้ามาในหัวแล้วก็แบบรู้สึกสนุกดีตอนแรกปกติอ่ะตอนที่เน็กเปิ้ลเลือกเน็กอ่ะผมก็หันมองหน้าเปิ้ลแล้วก็ยิ้มแบบว่าอะไรเงี้ยเข้าใจไหมนี่ก็สกิดนะพี่เน็กครับเลือกพี่เน็กทำไมเป็นอะไรไม่เป็นไรก็ดีแล้วเอาก็ผมรู้ไงว่าพวกคุณอ่ะ2คนมีความเคืองใจกันนิดนึงผมกลัวแบบว่าเดี๋ยวมันจะแบบมีปัญหาแน่นอนคือผมกลัวแบบอะไรรู้ป่ะสมมติเพิ่มคนนี้มาคนนี้ป่ะเดี๋ยวหาคนนี้ป่ะเฮ้ยไม่เอาคนรู้ดีกว่าพวกมันจะเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหมผมกลัวกลัวตีกันแต่ว่าจริงๆผมคำนวณได้หมดแล้วทำไมในหัวคุณมีแต่ตีกับผมว่าวันนี้ตอนที่เปิ้ลเลือกทีมผมไม่คิดเรื่องตีเลยนะผมอะสังเกตมาตั้งแต่เริ่มทริปแล้วผมเริ่มมีความรู้สึกว่าไม่ว่าผมจะไปนั่งหรือไปอยู่ตรงไหนอะสมมติตรงข้างๆมีที่ว่างอะใครจะมานั่งตรงนั้นไม่รู้ว่าบังเอิญหรือเปล่าตอนแรกคิดว่าบังเอิญเว้ยเนี่ยรู้เลยว่าพูดไปอย่างเงี้ยแล้วจะทำหน้าแบบนี้ผมอะสังเกตเวลาครั้งแล้วผมแบบ3 4 5 ครั้งแล้วผมแบบ
เฮ้ยที่ก็มีตั้งเยอะมานั่งตรงนี้ทำไมเนี่ยแล้วก็เป็นแบบเนี้ยบ่อยมากแล้วจนอะไรรู้ไหมจนบางครั้งอ่ะผมลองดูนะผมลองอย่างเช่นตอนต่อแถวไปนกเงือกผมก็ลองดูว่าแบบเอ้ยอันเนี้ยให้พี่รันลงก่อนแล้วผมจะดูว่าไอ้ไทยจะหยุดรอหรือเปล่ามีลองใจด้วยเหรอ ผมดู ลองใจด้วย แล้วผมแบบ ใครจะตามมาไหม แล้วผมก็เอ้ยไอ้ไทยมันหยุดรอว่ะถ้าเกิดผมเดินต่อเดี๋ยวผมต้องได้นั่งชิดมันอย่างเงี้ยผมก็เลยรอให้คนอื่นลงไปก่อนแล้วผมไอ้ไทยเดินไปแล้วผมก็เดินจะได้ไม่ต้องแบบอยู่ข้างๆกันแล้วผมพยายามทำแบบเนี้ยแบบค่อนข้างบ่อย คือจริงๆไม่มีผมเอาจริงแต่รู้สึกเหมือนกันแต่ว่าผมพยายามนั่งห่างเอาผมขอพูดนิดนึงแต่ยาวนิดนึงตอนนกเงือกอะ จังไทยพิมพ์อยู่ข้างหน้าแล้วซ้ายมือผมวางกระเป๋าเลือกผมก็เน็กอยู่มุมนู้นเลยแล้วนั้นกำลังเดือดๆก็กินข้าวอยู่แต่ว่าเหมือนพี่เขาบอกว่ากล้องมันไม่ได้ผมก็บอกคิดในใจอะไรวะแบบมันอย่างเงี้ยมันมีอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นก็ยังไม่คุยกันผมพูดจริงนะวันนั้นไม่ได้คุยเลยทั้งการกินข้าวอะสรุปคือปกติอะเวลามีปัญหาเวลามีปัญหากันหรือแบบมีอะไรนิดๆหน่อยๆกันอะไรเงี้ยผมส่วนใหญ่ที่จะเป็นฝ่ายแบบว่าเข้าไปคุยกับเน็กหรือว่าแบบคือนี่มันจะเป็นความหยิ่งแย่โสมันอะอะไรเงี้ยหน้าดูหน้ามันอะไรเงี้ยผมสัมผัสได้ถึงความที่แบบว่ามันมีความที่เน็กแบบเริ่มคุยกับผมก่อนเพราะว่ารอบนี้ผมตั้งกับพยานตัวเองว่าดูดิว่าทริปเนี่ยถ้ามันจะไม่คุยกันมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย เปิดใจมากขึ้น รู้สึกว่าปกติเน็กเป็นคนที่แบบเหมือนอยู่กับตัวเองสมมตินะอันนี้พูดกันตรงๆเลยคือเหมือนแบบมันจะมีความขี้อายแบบโต๋ยคือแบบว่าที่เหมือนไม่กล้าขอโทษพี่มาร์กอะไรเงี้ยมันจะมีความคล้ายๆเน็กที่ว่าแบบมีความแบบสมมติถ้ามีแบบปัญหาใครมันก็จะไม่ได้เป็นคนที่แบบเข้าไปเดินไปคุยกับคนนั้น แต่ว่ากับคนอื่นผมก็เห็นแบบว่าพี่เน็กก็ขอโทษนะ ใช่เน็กก็ขอโทษ ใช่ทุกคนเลยยกเว้นพี่ไต่ เฉพาะคุณหรือเปล่า ไม่รู้ไงผมแค่รู้สึกว่าแบบมันดูแบบกล้าเข้าไปเวลาแบบมีปัญหาแล้วกล้าเข้าไปคุยกับคนอื่นมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยก็เห็นแบบดีอะไรเงี้ย ผมยืนยันวันนี้ทำภารกิจร่วมกันผมว่าพวกคุณสองคนไม่มีอะไรในใจกันแล้วมีอะไรมาดีแบบทีมเวิร์กดีอยู่ดีก็แบบว่าดูแบบสามัคคีกันรู้สึกว่าอินสติ้งตอนทำงานเรื่องกูบีมันกลับมา ถือเป็นเรื่องที่ดี ดีแล้วมาน้ำมา ดีครับไทยดีครับเอาโอเคครับไปกันต่อครับคนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด นั่งรอนานมากตอนนี้ มาเตรียมตอบคำถามรอๆเลย ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ชอบโมเมนต์ไหนมากที่สุดเล่าให้ฟังหน่อยชอบโมเมนต์นี้ครับ เฮ้ยโรแมนติกโคมเอโรแมนติก คือแบบว่าวันนี้เราก็แบบว่าหมายถึงไม่ใช่วันนี้แบบทั้งทริปเราก็ได้ผ่านอะไรหลายๆอย่างมาด้วยกัน ซึ่งทุกคนก็แบบว่าได้ตอบหรือว่าได้แบบระบายความรู้สึกของแต่ละคนเราก็แบบว่าเหมือนได้เปิดใจกันว่ารู้สึกไงกับกันและกันแล้วก็กับทริปนี้อะไรเงี้ยเลยก็รู้สึกว่าพอเราได้มีโอกาสได้มาคุยกัน เราก็ได้มาแบบว่าเหมือนแบบแจกความรู้สึกกับความสุขให้กันอ่ะมันก็แบบว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีใช่ ทุกอย่างดีไปหมดอ่ะเกิดอะไรขึ้นดูดิมันแบบพอดีจบให้เราแบบ ใช่แล้วก็ไฟตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้วนะครับก็แปลว่าใกล้จบแล้ว หรือว่าเราคุยกันต่อดีกว่ามันจะหมดเลย มีคำถามโบนัสไหมฮะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เล่นเอาไปอ่านเลย ลงรักคนยืน พีมา ถ้าให้เลือกช่วงเวลาในทริปนี้ช่วงเวลาเดียวที่เมื่อเลือกแล้ว มันจะกลายเป็นความทรงจำถาวรที่บัสทั้ง12คนจะไม่มีทางลืมไปตลอดชีวิต จะเลือกช่วงเวลาไหน เพราะอะไรให้ทุกคนช่วยเลือก ให้ทุกคนช่วยเลือก เลือกอันหนึงใช่ไหมผมเลือกแล้วกัน ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้สึกเหมือนผม ก็คือเมื่อวานนี่แหละก็คือที่เราไปร้านขาวชากัน ผมเชื่อว่าเป็นโมเมนต์ที่ ทุกคนน่าจะคิดถึงครอบครัวกันเหมือนกัน แบบว่าเวลาที่เห็นพิมอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยคือเหมือนตอนนั้นพอพิมเจอครอบครัวเสร็จพอขึ้นรถมาอะไรเงี้ยก็แบบเพิ่งคุยกับพิมนิดนึงว่าแบบว่าพวกเรา12คนนี่แหละก็คงคิดถึงครอบครัวเหมือนกัน ก็แบบได้มีความสุขไปด้วยกัน ใช่มีความสุขไปด้วยกัน ผมเสนอตอนที่เราเล่นเกมบิงโกกันบนเรือครับผมผมรู้สึกว่าโมเมนต์นั้นเป็นโมเมนต์ที่แบบเราทุกคนแบบสนุกแล้วก็เอนจอยกับเกมแล้วเราทุกคนแบบมีเป้าหมายเดียวกันเพื่อที่จะสนุกร่วมกันคืออันนี้ อันนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่โฟลว์ดี ช่วงเวลาที่แบบ โตมาก เราแบบดีวุ่นวายแบบบัสดีแต่ก็แบบวุ่นวายแบบสนุก มันดูแบบเป็นแบบนิยามบัสดีนะครับโมเมนต์นั้น ใช่ โมเมนต์บิงโก อีกโมเมนต์นึงที่ชอบคือรู้สึกว่าตอนอยู่ใต้น้ำอ่ะคือมันจะมีไดฟ์หนึ่งจำไม่ได้ว่าไดฟ์ไหนที่ทุกคนลงไปพร้อมกันแล้วไปถ่ายรูปอ่ะจำ POV ภาพที่เห็นมันแบบมองเห็นทุกคนใต้น้ำอย่างเงี้ยแล้วมันสวยดีที่ได้ชิลิวด้วยที่ได้ชิลิวอีกรอบนึงคือแบบว่ายน้ำอยู่แล้วหันขวาหันซ้ายคือแบบเจอเพื่อนไม่รู้ว่ามันเหมือนแบบอยู่ในอีกมิติหนึ่งของโลกอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันแบบมันว้าวดีแล้วก็แบบ สวย สวยมากพูดจริงสวยโคตรสวย ครับผม ใช่ชอบครับ ผมชอบโมเมนต์ที่เรา12คนถ่ายรูปกันนั่นแหละที่ถ่ายทำเป็นภาพแล้วก็โมเมนต์ที่ไปลากกันลงน้ำอ่ะ ใช่ตอนแรกก็ลงน้ำดีมาก
นั้นดีมากเพราะอันนั้นเราแบบพลิกชีวิตอยู่อะหรือว่า มันจังหวะพอถึงโดนน้ำแล้วมันพลิกมูด ไม่ใช่ก่อนโดนน้ำอีกมันพลิกชีวิตอยู่ แบบว่า เยอะเลยเยอะเลย อยู่ในช่วงหัวเรียวหัวต่อ เยอะ ถ้าเลือกเป็นโมเมนต์ถ้าเลือกเป็นโมเมนต์ก็น่าจะเลือกเป็นช่วงที่เป็นบัสกิ้งแล้วกันได้ไหมรู้สึกว่าคือมาถึงตังอ่ะเราก็แบบไม่นึกด้วยซ้ำว่าจะมีคนทำแฟนชาร์จเราด้วยอะไรเงี้ย จริง คือแบบพอเราได้ยินมันรู้สึกแบบมันใจฟูมากๆอะเอาจริงๆมันแบบ ผมลืมเต้นเลย ใจฟูจนลืมเต้น ลืมเต้นเลยลืมท่า แบบ เต้นเลย มาตั้งไกลอะเนาะจากกรุงเทพไม่ใช่ ใช่ จะมีแบบดีอาร์สอะไรอย่างเงี้ยเยอะขนาดนี้ที่นี่ มันแบบมันพอมาถึงตรงนี้มันตื้นตันมากๆก็อยากเก็บเป็นโมเมนต์ครั้งหนึ่งที่แบบได้มาที่นี่ รู้สึกว่าเหมือนนะขยายความให้คนนึงคือแบบเหมือนกับบัสทุกครั้งอะไรเงี้ยคือเราเจอ BS ทุกรอบหรือว่าแบบเยอะมากเจอเยอะมากอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าทุกๆครั้งที่เจอมันมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปตลอดแต่ว่าอย่างวันนี้เรามาตรังก็อีกความรู้สึกหนึ่งซึ่งมันไม่สามารถอธิบายได้หรอกว่าความรู้สึกที่ตรังเป็นยังไงความรู้สึกที่ห้างสักทีหนึ่งเป็นยังไงที่หนึ่งเป็นยังไงแต่แค่รู้สึกว่าแต่ละความรู้สึกหรือว่าแต่ละโมเมนต์มันแบบมันต่างกันตลอดแล้วก็แบบมันแบบฟูลฟิลดีชอบ เราเหมือนแบบบัสกิ้งรอบนี้เราไม่ได้แบบประกาศก่อนเราไม่ได้แจ้งล่วงหน้า ตอนแรกยังไม่รู้เลยว่าจะมีคนมาไหม ตอนแรกคิดว่าน่าจะโล่งอ่ะ ตอนแรกเหมือนเราคุยในรถตอนแรกเราคุยในรถว่าถ้าเกิดไม่มีคนมาเนี่ยจะเป็นยังไงแบบเราไม่ได้ประกาศไม่มีใครรู้เลย ใช่ แต่ละคนมีโมเมนต์ที่แตกต่างกันเลยถามว่าตอนนี้จะครบทุกคนแล้วหรือว่าเราจะรวมมันหนึ่ง แต่ผมว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะมีโมเมนต์ที่แบบที่แตกต่างกันไป เก็บทุกโมเมนต์ไง ผมไม่เลือกครับ ผมไม่เลือกครับ ผมเอาหมด แล้วผมก็สรุปก็คือเราไม่เลือก เพราะว่าเราชอบทุกโมเมนต์ แต่คือจะมาบอกให้เราแบบลืมสิ่งอื่นมันก็ลืมไม่ได้ไงเราไปดำน้ำจะให้ลืมนกเงือกได้ไงมันลืมไม่ได้หรอก ไม่เดี๋ยว อันนี้เขาบอกว่าจะเลือกช่วยเพราะอะไรให้ทุกคนช่วยกันเลือกเพราะฉะนั้นทุกคนช่วยกันเลือกแล้ว แต่ว่าไม่ได้เลือกอันเดียว พวกเราเลือกเก็บไว้ทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาความทรงจำที่ดีทั้งหมดที่ เป็นความทรงจำที่เราจะไม่มีทางลืมไปตลอดชีวิตทั้งหมดได้เลย ปิดสวยครับผม เกมเจอบั๊กเราสวนบั๊ก เราส่วนบั๊กแล้วตอนนี้มีไฟอยู่นิดนึงเราเอาไปจ่อไหม ก็ไปนอนกันดีกว่า มา บัสซิ่งไทยแลนด์ ก่อนสักทีบรรยากาศมันใกล้มาก ก่อนรอบกองไฟ เราเอาตัว ทุกคนเอาตัวลงไปคุกเลยนี้ ก่อนไม่ได้วงเรานั่นไป ได้ งั้นผมเอาเหมือนปกตินะ โดนไหม จับ โดนไหมครับ เฮ้ยขยะมันไหม้ เดี๋ยวผมจะเวฟรอบนึงนะ ทำไม เฮ้ยอันนี้ก็สวยอยู่นะ ยอดอ่ะ ถ้าสมมติไม่มีคนหยุดมันก็ต้องไปต่อตลอด ทำกลับ เฮ้ย ผมหยุดให้ นักช็อต เรามาบูมกันดีกว่า เราว่าอย่างแรกเราต้องจับมือกันให้แน่น Viewers pass this way แค่มันมีกันหันมารู้จักกันโลกที่จืดจางก็เริ่มน่าสนใจขึ้นกว่าเดิมภาพในแต่ละวันที่เคยเป็นสีขาวดำเริ่มมีสีสันเปลี่ยนไปแค่เรามีกันหันมารู้จักกันโลกที่เงียบเหงามันก็เริ่มคึกคักขึ้นกว่าเดิมภาพในแต่ละวันที่เคยเป็นสีขาวดำโลกเป็นฉันสวยงามเพราะเธอ วันนี้ก็วันที่ 9 ของการเดินทางกันแล้วนะครับ สถานที่ไหนที่พวกเรายังไม่ได้ไปกันเลยคำตอบก็คือวัดครับ นครศรีธรรมราชเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องศิลปะวัฒนธรรม และมีวัดที่สวยๆหลายวัด วันนี้จะแบบมาหมดตั้งใจหน่อยเพราะแบบอยากลองแบบว่าเรียนรู้ประวัติศาสตร์ครับ สวยมาก แบบเป็นภาพที่ผมพูดไม่ถูกอ่ะ จะอยู่ติดคนนาน สนุกมาก ชอบอะทำตามสมาธิ